ICAC ผู้แจ้งความจือเฟิงช่วยอธิบายคร่าวๆก่อนรับทราบผู้แจ้งความเป็นนักบัญชีเลี่ยวจื้อหยวนร้องเรียนเจ้านายของเขาทางห้าวหลุนให้ท้ายบริษัทที่ชื่อว่า Ice Capital ใช้การซื้อขายศิลปะฟอกเงินสำนักงานบัญชีทางห้าวหลุนบริษัทต่างชาติเปิดมา3 ปีแล้วขายได้โจทย์21ของหลวนชุนไห่แล้วก็อยากใช้อีกยกเลิกใบอนุญาตเลยไม่ต้องห่วงผมรู้ว่าต้องทำยังไงผมถามเสี่ยวหวงกับเลี่ยวจือหยวนแล้วผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครแต่บริษัทต่างชาติที่เธอเอ่ยถึง Ice Capital คือหนึ่งในนั้นใน USB มีบัญชีของ Ice Capital หน้าที่ของผมคือเรียบเรียงการจดและยกเลิกทะเบียนของบริษัทต่างชาติเป็นหน้าที่ของทางเฮ้าหลุนเจ้านายผมก็เลยไม่รู้จริงๆว่าเจ้าของตัวจริงของ Ice Capital คือใครข้อมูลที่เราได้มาสำนักงานบัญชีทางเฮ้าหลุนเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายชื่อเสียงของพวกเขาไม่เลวการช่วยเหลือฟอกเงินเป็นการแจ้งความที่ร้ายแรงดังนั้นยังไม่แน่ใจว่าที่เลี่ยวจื้อหยวนแจ้งความจริงหรือไม่เสี่ยวซานขอประวัติหน่อยจิตรกรที่คนแจ้งความพูดถึงคือหลวนชุนไห่เป็นจิตรกรนามธรรมสมัยใหม่ชาวเวียดนามค่ะเมื่อ3 ปีก่อนหลวนชุนไห่เซ็นสัญญาลิขสิทธิ์กับแกลเลอรี่เตาเลิ่นมอบหมายคอลเลกชันไร้โจทย์รวมแล้ว30 ภาพให้เตาเลิ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายฉันเจอบทสัมภาษณ์ในนิตยสารเมื่อ2 ปีก่อนในนั้นเอ่ยถึงเตาเลิ่นซื้อ30 ภาพในราคา2.2 ล้านเท่ากับว่าเฉลี่ยภาพละไม่ถึง 80,000 ผมก็ถามนักสะสมศิลปะภาพแล้วเมื่อ1 ปีที่แล้วแกลเลอรี่เตาเลิ่นขายภาพออกไปไร้โจทย์21ให้กับผู้ซื้อนิรนามราคา1.5 ล้านเท่ากับว่าภายใน2 ปีภาพนี้ขึ้นไปเกิน20 เท่าตอนนี้ในมือของเรายังมีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเตาเลิ่นบ้างผู้ก่อตั้งแกลเลอรี่เตาเลิ่นคืออีจ้ายซือชาวจีนในเวียดนามลี้ภัยมาอยู่ฮ่องกงกับแม่ตอน3 ขวบอยู่ค่ายอพยพไปสือจนกระทั่งถูกชายแคนาดารับไปเลี้ยงในปี 1997 เรียนบริหารศิลปะจบแล้วกลับฮ่องกงเป็นหัวหน้าการขายในศูนย์ศิลปะ2 ปีต่อมาก็ผันตัวเป็นผู้จัดอีเวนต์มีหน้าที่ช่วยศิลปินกับเอกชนจัดงานโชว์ในศูนย์การค้าแล้วถึงเปิดเตาเลิ่นกับเพื่อนเขามีฉายาในวงการศิลปะชี้ภาพเป็นทองชิ้นงานที่ผ่านแกลเลอรี่เตาเลิ่นเป็นตัวแทนราคาจะพุ่งเกิน10 เท่าเขาเป็นคนที่กระตือรือร้นเลือดร้อนจากผู้ลี้ภัยกลายเป็นศิลปินชื่อดังไม่ได้พุ่งขึ้นแค่10 เท่าหรอกผู้หญิงลึกลับที่เลี่ยวจื้อหยวนพูดถึงเป็นไปได้ว่าก็คืออีจ้ายซือต้าหวงเสี่ยวหวงสืบประวัติให้หน่อยรับทราบโอเคส่วนคนอื่นไปตรวจสอบประวัติซื้อขายชิ้นงานของเตาเลิ่นในรอบ3 ปีรวมทั้งบัญชีรายรับรายจ่ายอย่าลืมสืบว่าเตาเลิ่นกับ Ice Capital เกี่ยวข้องกันยังไงฉันจะให้ทีมบัญชีนิติวิทยาศาสตร์ช่วยวิเคราะห์แยกกันทำงานแกลเลอรี่เตาเลิ่นขยับทางขวาหน่อยนิดเดียวนะเบาๆซ้ายนิดหนึ่งเบาๆนะโอเคตรงนี้แหละเล็งให้ตรงกับเส้นบนพื้นดีๆโอเคไอวี่ตอนนี้หน้าเพจโพสต์บทสัมภาษณ์ของหลวนชุนไห่หรือยังฉันจะเร่งให้ค่ะฉันให้จอห์นริชาร์ดวิจารณ์มาแล้วเขามีฐานะสูงในวงการช่วยเพิ่มราคาประมูลได้ถ้าอย่าลืมเตือนพวกเขาให้โพสต์พร้อมกันเลยนะได้ค่ะคุณอีคะคุณพยายามดันราคาของภาพนี้จังนะคะตัวศิลปินเองก็ต้องมีความสามารถด้วยเราเป็นคนจัดงานต้องช่วยเขาให้เต็มที่นายจะถ่ายรูปหลายๆรูปหน่อยไหมเรามาสัมภาษณ์นะฉันไม่อยากมือเปล่ากลับไปขอโทษทีพูดถึงผลงานชิ้นเอกฉันว่าภาพนี้เป็นผลงานชิ้นเอกของคุณแน่นอนภายใน2 ปีสั้นๆราคาขึ้นไป20 เท่าฉันว่ามีหลายคนคงอยากรู้ว่านักสะสมคนไหนกันแน่ทุ่มถึงขนาดนี้ฉันบอกได้ว่าเป็นนักธุรกิจชาวอังกฤษพอเกษียณกลับอังกฤษแล้วฝากไร้โจทย์21กับของสะสมไว้ที่ฉันภาพนี้ก็เลยกลับมาอยู่กับฉันอีกครั้งขอโทษนะคะฉันอยากได้รูปอีกสัก2-3 รูปอาซื้อพ่อบุญธรรมวันนี้เธอสวยมากเลยนะฮัลโหล
มีคนแนะนำไวน์ขวดนี้ให้ค่ะ เป็นองุ่นจากพรีราฟาร์มเก่าแก่ยุค 80 มีกลิ่นหอมดอกไม้เบอร์รี่กับลำไย สีไม่ค่อยสวย แต่พอดื่มแล้วมีชั้นเชิง งั้นเลยขอชิมหน่อย ว้าว มีชั้นเชิงจริง ๆ ด้วย นายดื่มแล้วแยกเป็นเหรอวะ แล้วนายเป็นงั้นเหรออาซื้อไม่เอาไวน์แดงห่วยๆมาให้เราดื่มหรอกเนอะ ภาพนั้นฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว ฉันติดต่อเจสันเจ้าหน้าที่ประมูล หาจุดดีๆ ให้เราวางไร้โจทย์ 21 ยิ่งดึงดูดตายิ่งมีคนประมูล จะบรรลุเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ค่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอเก่งที่สุด คุณผู้ชายคะ มีคนมาหาเสียฟู่ค่ะ เอ๊ะ แนะนำให้รู้จัก บิลเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลีย เป็นเจ้าหน้าที่บัญชี คุมบัญชีให้เหรียญเซิงอยู่คนนี้พี่น้องฉัน สวัสดีครับคุณจัวมาเยี่ยมครั้งแรก นี่คือซิก้าที่ผมวานเพื่อนซื้อมาฝากครับ มีมารยาทหัวไวดีนะ เขาเป็นคนฉลาด เสียฟู่ให้เกียรติผมมาก ชวนผมมากินข้าวกับคุณจัวผมไม่กล้าเสียมารยาท มีบัญชีอยากจะปรึกษาเสียด้วย โอเค ฉันไปคุยกับเขาก่อนนะ ได้ตามสบาย อ้าวอาซือมาแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ภาพที่เธอซื้อไว้ครั้งที่แล้ว ฉันชอบมากเลยจ้ะ ชอบก็ดีแล้วค่ะ พอดีฉันหัดเพลงใหม่มาเธอเป็นศิลปินชื่อดัง ให้คำแนะนำฉันหน่อยมา ค่ะ จะเล่นให้ฟัง อย่ารบกวนเมียฉันเล่นพิน ขอบคุณค่ะ เพราะมากเลยค่ะ ฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ อ๋อ คะ ได้เลยไปสิ อาซือดูเหมือนเธออารมณ์ไม่ดีนะ ไม่มีอะไร จริงสิ คดีงานโชยงหัวถึงไหนแล้ว ข่าวพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมาก รู้สึกว่าร้ายแรงมากเลย ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม ถึงวุ่นวายขนาดนี้ ที่จริงแล้วมีหลาย ๆ อย่าง ที่คุณจัดการได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย สถานที่สวยขึ้นมาก คนที่มาก็ชมเยอะขึ้น เราขายสร้างสถิติใหม่ด้วย มันไม่ง่ายเลยนะคะ อาซือมีแต่เธอนั่นแหละ ที่คิดในแง่ดี ถ้าฉันไม่คิดในแง่ดี คงตายไปหลายครั้งแล้วล่ะ ฉันจำได้ตอนฉันไปเมืองไทย ไปหาศิลปินที่ยังไม่ดังถึงบ้านนอก ฉันหลงทางกับคนขับรถซะงั้น เกือบกลับฮ่องกงไม่ได้แล้ว ฮะ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้ว่าทำไมฉันโทรหาเขาแต่โทรไม่ติดเลย ฉันก็เลยใช้ภาษาไทยงูปลาให้คนไทยช่วยเหลือ ต่อรถแล้วต่อรถอีก นั่งตุกๆแล้วก็ต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์ต่อตั้งหลายรอบ ประมาณ6 ชั่วโมงกว่า ฉันถึงกลับเข้าเมืองได้นะ พอเจอปัญหาทีไร เธอมักจะมีวิธี แก้ไขด้วยตัวเอง แต่ว่าอาซือ เธอเป็นผู้หญิงไปที่กันดารมันอันตราย คราวหน้าชวนฉันไปกับเธอสิ เพราะถ้ามีฉันอยู่ด้วย จะปลอดภัยหน่อย คุณรู้ไหมคะ ตั้งแต่แม่ฉันตายไป มีแต่คุณคนเดียว ที่เป็นห่วงฉันจากใจจริง คุณรู้ไหม6 ชั่วโมงนั้นฉันคิดอะไรบ้าง ฉันคิดว่า ถ้าคุณอยู่กับฉันด้วยก็คงจะดี ถ้าไม่เพราะคุณพ่อกีดกัน
เราคงแต่งงานกันแล้ว ICAC ภาพนี้ผมกับเสี่ยวหวง ถ่ายมาจากเตาเล่น อีใจซื้อเรียกผู้ชายคนนี้ว่าพ่อบุญธรรม ผมกับหน่วยข่าวกรองหารือกันแล้วยืนยันว่าใช่ ผู้ชายคนนี้ก็คือเจ้าพ่อแก๊งเหลียนซิงฟู่เทียนเย่า เหลียนซิงเหรอซือเฮาหมิงที่ติดคุกอยู่ก็เป็นเด็กของเหลียนซิง ฟู่เทียนเย่าสนิทสนมกับตระกูลจั๋วเพราะเขาเป็นพ่อบุญธรรมของจั๋วอีฝัน คนอย่างฟู่เทียนเย่าไม่ธรรมดา ผมคิดว่าเขาน่าจะร่วมมือกับอีจ้ายซือฟอกเงิน ขอโทษทุกคนนะ ผมมาสา ไม่ ย เป็นไรเราเพิ่งจะเริ่มเอง ขอแนะนำให้รู้จักคนนี้หัวหน้าทีมบัญชีของนิติวิทยาศาสตร์ หัวหน้าม่ายบางคนคุณรู้จักแล้วรู้ประวัติซื้อขายของเตาเล่นคุณพบอะไรบ้าง มีภาพของหลวนซุนไห่ซื้อขายต่อกันไปมาภายใน 2 ปีนี้แกลเลอรี่เตาเล่นเป็นคนแนะนำทั้งสิ้น ผู้ซื้อเกี่ยวข้องกับ 34 บริษัท มี 2 ข้อที่เราควรใส่ใจ ข้อ 1 บริษัทพวกนี้จดทะเบียนในต่างประเทศต้องเกี่ยวกับ Ice Capital แน่นอน ข้อ 2 เปรียบเทียบกับภาพอื่นที่เตาเล่นเป็นตัวแทนขาย ภาพล็อตนี้ราคาสูงเร็วมาก ภายใน 1 เดือนสูงได้เกิน 50% ถ้าเป็นแบบนี้เตาเล่นกับ 34 บริษัทต่างชาติฟอกเงินในรูปแบบองค์กร วิเคราะห์ได้ว่าฟู่เทียนเย่าเอาธุรกิจมืดทั้งหมดยกให้อีจ้ายซือจัดการ ผ่านสำนักงานบัญชีของทังเฮ้าหลุนโอนถ่ายเงินร้อนไปที่ 34 บริษัท และปลอมเป็นผู้ซื้อมาซื้อภาพกับเตาเล่นฟอกเงินขาวสะอาด แต่ทำไมภาพราคาขึ้นสูงจังล่ะคะ มือซ้ายส่งให้มือขวา เหมือนกับปั่นตลาดหุ้น สมมุติว่าบริษัทต่างชาติที่หนึ่งซื้อภาพนี้ในราคา1 ล้าน แล้วก็ผ่านเตาเล่นขายให้บริษัทต่างชาติที่2ในราคา1.5 ล้าน จากนั้นบริษัทที่ 3 ก็คือ 2 ล้าน แล้วก็พวกเขาใช้งานประมูลดันราคาของภาพไปสูงที่สุด ศิลปะเป็นความคิดส่วนตัวให้ราคาเท่าไหร่ขึ้นอยู่ที่ความชอบของคน จะพิสูจน์ว่าพวกเขาจงใจโกงราคาเพื่อฟอกเงินมันยากมากเลย อันที่จริงชิ้นงานศิลปะกลายเป็นเครื่องมือในการฟอกเงินไปแล้ว มีกรณีให้เห็นทั่วโลกเลย จะสืบว่าเบื้องหลังของบริษัทต่างชาติ 34 แห่งอยู่ในการควบคุมของฟู่เทียนเย่าหรืออีจ้ายซือหรือเปล่า ค่อนข้างลำบาก ลำบากแค่ไหนเราต้องตรวจสอบเชิงลึกให้ได้ ก่อนอื่นตรวจสอบว่าบัญชีบริษัทต่างชาติได้ผ่านบริษัท Ice Capital หรือเปล่า รับ รับ ท ท รา รา บบ ค่ะดีค่ะช่วงนี้กิจการไปได้สวยเลยนะคะ สวัสดีค่ะมิสเตอร์แดน Hi ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมงานคืนนี้ นี่คือศิลปินมิสเตอร์หลวน ยินดี ยิน ที่ ดี ได้ ที่ รู้จัก รู้จั ค่ะ ก จุดเด่นของคืนนี้ก็คือไรโจทย์ 21 อ๋อ12094 ล้าน 12055 ล้าน 12036 ล้าน 12097 ล้าน 12078 ดันให้ ล้าน สูงอีก 2 ครั้ง 12069 ล้าน งานประมูลหลวนชุนไห่เป้าหมายคือ 10 ล้าน 1201 10 ล้าน 1201 ขอ สู้ไม่ไหวจริง 10 ล้านใครจะไปสู้ไหว ผมเข้าไปในคอมของทางเฮ้าหลานก๊อปปี้ข้อมูลของบริษัทต่างชาติ นัด ICAC ตอนบ่ายส่งของที่จงหวน ห้องนักบัญชีทางห้าวหลุน โอเค หลังจากเสร็จงาน ฉันจะจ่ายงวดสุดท้ายให้คุณเลย
อะไรเนี่ยเฮ้ย ถ่ายหนัง โอ้ กันเหรอย อะไรนะมันชนเราเนี่ย ถ่ายหนังได้อย่างนี้ย ฮัลโหลช่วยด้วยครับท่าเรือหมายเลข3เจ้าหวนครับมีผู้บาดเจ็บขอรถพยาบาลด่วน เป็นไงบ้างคะคุณอุ๊ย ดูเลือดสิ เลือดก่อน เต็มเลย ICAC รบกวนคุณช่วยบอกหน่อยค่ะเลี้ยวเจี้ยหยวนทำงานในสำนักบัญชีของคุณในตำแหน่งอะไร เขาเข้ามาบริษัทเรา5 ปีแล้ว ตอนแรกเป็นพนักงานตรวจสอบเบื้องต้น ประมาณ2 เดือนที่แล้วเลื่อนเป็นพนักงานตรวจสอบชั้นสูง คุณคิดว่าประสิทธิภาพการทำงานเป็นยังไง ก็พอไหวทำงานค่อนข้างช้า มักจะทำOTจนถึงกลางดึก พอดีเลี้ยวเจี้ยหยวนเคยเอ่ยเรื่องนี้กับเราไว้ แถมยังเน้นว่า ประมาณ2 เดือนก่อนในตอนกลางคืนทำโออยู่ที่สำนักงาน เขาบังเอิญได้ยินคุณพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเล่าว่าผู้หญิงพูดว่า บริษัทจดทะเบียนต่างชาติ เปิดมา3 ปีแล้ว ขายภาพไร้โจทย์21 ของหลวนชุนไห่แล้วก็จะไม่ใช่อีกยกเลิกให้หมด ส่วนคุณตอบว่า ไม่ต้องห่วง ผมรู้ว่าควรทำยังไง ขอถามหน่อยผู้หญิงคนนั้นพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง แล้วก็เธอเป็นใคร แปลกจังนะทำไมผมจำไม่ได้เลย ผมมั่นใจ ทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้คะ นานแล้วที่ผมไม่ได้ทำOTในสำนักงาน ผมว่าน่าจะครึ่งปีได้แล้ว เลี้ยวเจี้ยหยวนยังบอกไว้ว่า ถ้ามีลูกค้ามาติดต่อ ขอจดทะเบียนหรือยกเลิกบริษัทต่างชาติ คุณจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมด ไม่ค่อยมอบหมายให้คนอื่นจัดการ เพราะอะไรคะ ไม่ว่าสำนักงานไหนก็มีสไตล์ทำงานที่ต่างกันคำถามนี้ผมไม่จะเป็นต้องตอบ เป็นเพราะว่าเนื้อหาที่ร้องเรียนเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติ รวมทั้งชิ้นงานศิลปะที่ขึ้นราคาสูงมาก ดังนั้นเราจึงสงสัยว่ามีคนใช้บริษัทต่างชาติ พยายามซื้อชิ้นงานแล้วก็ขายออกไป เพื่อบรรลุเป้าหมายฟอกเงิน นี่ ก่อนอื่นผมไม่เข้าใจที่คุณพูด คุณย้ำแล้วย้ำอีกว่ามีบริษัทต่างชาติ ผมมั่นใจมากว่าไม่มีเรื่องที่ว่าหรอกแล้วก็คนอย่างเลี้ยวจื้อหยวนเป็นคนประหลาดรปภของอาคารรู้จักเขาทุกคน วันๆก็ร้องเรียนนู่นร้องเรียนนี่รปภกลัวเขากันหมดทุกคน เขาเอาเรื่องผมมาร้องเรียนฮึผมไม่รู้สึกแปลกใจเลย ตั้งแต่แรก ฉันบอกว่าใช้นักบัญชีของเรา แต่เธอบอกให้ใช้ทางห้าวหลุน ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วเธอจะรับผิดชอบใช่ไหม ครั้งนี้ฉันสะเพร่าเองไว้คราวห จะ น้า มีคราวหน้าอีกเลย ขอโอกาสหน่อยค่ะ ฉันจะไม่ทำผิดอีกแล้วค่ะ อาเย้าเธอขอโทษแล้ว อย่าคาดขันกันนักเลย แต่เธอทำผิดจะพูดแค่ขอโทษมันก็ไม่ได้นะ เราสู้อุตสาห์สร้างทุกอย่างขึ้นมา ตอนนี้อาจจะพังได้ทุกเมื่อนายมีวิธีแก้ปัญหาไหม อาอิง ถ้า ICAC สื่อไม่ได้ความ ยังไงก็กัดแกลเลอรี่เตาเล่นไม่ปล่อย ฉันมีวิธีแก้ปัญหา ฉันมีเพื่อนชาวจีนที่เวียดนาม ค้าขายของเก่า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ฉันคุยกับเขาแล้ว เขายอมยกบริษัทให้ฉันดูแล เขาไม่สนว่าฉันทำอะไร เขาแค่แบ่งเงินให้เขาก็พอ แบ่งเงินให้พวกเขาเลย ฉันจะจัดการเรื่องเงินเอง พวกคุณไม่ต้องจ่ายแม้แต่แดงเดียว โอเค ฉันยอมให้โอกาสเธอ ฉันบอกไว้ก่อนนะ เดือนหน้าจะมีสินค้ามาจากเมืองไทย ฉันจัดการไว้หมดแล้วจำไว้ อย่าให้ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว แน่นอนเลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอไปโทรหาเขาก่อนนะคะ ดูมันสิ เด็กสมัยนี้ทำงานไม่เป็นเลยสักคน นายจะโมโหไปทำไม ถ้าพวกเขามีความสามารถควรจะประสบความสำเร็จเหมือนเราไปแล้วจริงไหม ยังจะขำได้อีก
คุณชายฝัน พวกคุณจั๋วมาแล้วครับ พ่อบุญธรรม อืม ขึ้นรถครับระวังนะครับว่าไงครับสนใจอาหารจีนหรือฝรั่งครับ แล้วแต่นายเลย ผมโทรจองนะ อันนี้วันเกิดพ่อแกไหว้ดีๆหน่อยล่ะ บอกให้พ่อเขาคุ้มครองเรื่องการงาน แต่งงานมีเมียสักคนนะเฮ้ย แม่ทำไมไม่ตั้งป้ายให้พี่ใหญ่บ้างล่ะ โถ่เอ้ยจะตั้งป้ายทำไม นี่วันนี้วันหยุดแกอย่าลืมซ่อมเครื่องซักผ้าให้แม่นะทำไมมันดังกรึกกรักกรึกกรักก็ไม่รู้เฮ้ย ถ้ามีคนบอกแม่ว่าพี่ใหญ่ยังไม่ตายแม่จะเชื่อไหม กรมอุตุบอกว่าวันนี้ฝนจะตกไม่ได้แม่ต้องเก็บผ้าก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผ้าจะเปียกหมด เดี๋ยวแกไปอาบน้ำแล้วอย่าลืมเอาเสื้อวางดีๆนะไม่งั้นจะทำให้เสื้อผ้าแม่เปียกไปด้วย อย่าลืมนะ อ๋อแล้วถ้าพี่ใหญ่ยังไม่ตายจริงๆล่ะแม่ โถ่เอ้ยเป็นอะไรมากไหมเนี่ยอยู่ดีๆพูดถึงแต่พี่แกอยู่ได้น่ารำคา อ๋อ ญ วันก่อนผมกับเพื่อนๆอยู่ว่างๆก็เลยไปดูดวงที่เมี่ยวเจียหมอดูบอกว่าพี่ใหญ่จะไม่ตาย แกชอบหาว่าแม่งมงาย ที่ตัวเองดันไปดูหมอเดา มันจะหลอกเงินแกสิ แล้วถ้าพี่ใหญ่ยังอยู่ฮ่องกงล่ะ เอ้ยไม่สิเสื้อที่ซักแห้งยังไม่ได้ไปเอาเลย โอ้เกือบไปยังเหลือ2 วัน อย่าลืมไปเอาให้แม่ด้วยนะ อ๋อ ไม่งั้นจะโดนปรับ แล้วพี่ใหญ่ อ๋อเดี๋ยวแม่น่ะ จะใช้หม้อสุญญากาศ ต้มน้ำแกง พอสายๆแม่จะไปข้างนอกแกอย่าลืมดื่มด้วยล่ะ เก็บไว้ดื่มตอนกลางคืนก็ได้ ที่สำคัญคือดื่มให้หมดเกลี้ยงเลยนะรู้ไหม ครับ หัวหน้าลั่ว จินเฟิงเรื่องที่หยวนเป็นไงบ้าง แพทย์ช่วยเหลือไม่ทันเสียชีวิตแล้ว อะไรนะ นิติวิทยาศาสตร์เก็บรายละเอียดอยู่ บอแสขาดสะบั้นเหนื่อยเปล่าอีกแล้ว แอนคุณสอบปากคำทางห้าวหลุนเป็นยังไงบ้าง ไม่ยอมร่วมมือ เขาบอกว่าตัวเองไม่เคยทำโอที่ออฟฟิศ ผมกำลังยื่นขอศาลเอากล้องวงจรปิดกลับมาตรวจสอบ พวกเราอย่าเพิ่งท้อแท้ต้องเจอความจริงจนได้ รับ รับ ทราบ ทราบ เธอนี่ไม่พูดไม่จาแค่ครั้งเดียวก็ทำให้ถอดใจแล้วเหรอ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ครั้งที่แล้วเราปล่อยให้เฉินซื่อปังหนีไปได้ ครั้งนี้ปล่อยให้สายของเราตายต่อหน้าต่อตา แต่ช่วยอะไรไม่ได้เลย ถ้าคุณจะสั่งสอนฉัน ขอเป็นวันหลังได้ไหมคะ ฉันไม่ได้คิดจะสั่งสอนเธอ ฉันตั้งใจว่าจะแชร์มุมมองของฉันให้เธอ โลกใบนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ ความจริงต่อให้วางอยู่ตรงหน้าเรา ก็ใช่ว่าจะเป็นอย่างที่คิดเอาไว้ ครั้งนี้นะทำได้ดีมากแล้ว เยี่ยมมาก เป็นไปได้ยังไง ผมยื่นคำร้องต่อศาลเอากล้องวงจรปิดในสำนักงานทางห้าวหลุนกลับมา แต่ว่าต่อให้เปิดดูแล้วใช่ว่าจะมีข้อมูลที่เราต้องการ การใช้ชิ้นงานศิลปะฟอกเงิน ยากที่จะหาหลักฐานมายืนยันอยู่แล้ว ดังนั้นสรุปความผิดของผู้ต้องสงสัยก็ยากตาม ในตอนนี้ผมคิดถึงหลักการหนึ่ง ทำให้เต็มที่ พยายามทำให้ดีที่สุด รับทราบเข้าใจแล้ว เอาละเข้าเรื่องกันเลยนะ งานประมูลครั้งก่อน คนที่ประมูลได้ไร้โจทย์ 21 ไป ชื่อว่าหลิวจื้อหง เป็นเจ้าของบริษัทธุรกิจ ชื่อบริษัทคือบริษัทจื้อหงธุรกิจจำกัด เป็นบริษัทต่างชาติ เจ้าของเก่า Ice Capital ที่ซื้อไร้โจทย์ 21 ไปหลายปี ก็เป็นบริษัทต่างชาติ ตรงกับที่หัวหน้านักบัญชีนิติวิทยาศาสตร์พูดเลย นักธุรกิจบางคนคิดว่าบริษัทต่างชาติปกปิดได้ดี บางทีมีคนใช้บริษัทต่างชาติเจ้าหนึ่งควบคุมบริษัทต่างชาติอีกเจ้าหนึ่ง ประธานหุ้นส่วนของบริษัทเป็นใครชื่ออะไร จะไม่เปิดเผยในประวัติอย่างเป็นทางการ ดังนั้นถ้าจะสืบหาต้นตอมันยากมาก ช่วยไม่ได้
ต้องลองทุกทางนั่นแหละสะกดรอยตามแล้วก็ดักฟัง ถ้าจำเป็นต้องส่งสายไปอยู่ที่เตาเล่นด้วย ไม่ก็ปลอมเป็นลูกค้า เอาเป็นว่าไม่ว่าเสียเวลาแค่ไหนก็ห้ามยอมแพ้ สรุปแล้วพวกเราต้อง ทำเต็มที่ เมื่อวานมีนักข่าวมิลานมาสัมภาษณ์ผม คุณรู้ไหมว่าสกู๊ปของพวกเขาชื่นชมผมว่ายังไง จิตรกรอัจฉริยะลวนชุนไห่จะขึ้นเป็นระดับผู้นำของวงการศิลปะสากล นี่เบาๆหน่อยสิ ตอนนี้ภาพของผมราคาสูงทุกภาพเลยนะ อย่ามาอวดเบ่ง ถ้าเจ้านายจะปั้นศิลปินมาแทนที่คุณ ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลย งั้นน่ะ พวกเขากล้าทำแบบนั้นน่ะผมรู้เรื่องของพวกเขาเยอะเลยนะ ใช่ เมื่อก่อนผมก็เป็นเหมือนคุณถูกพวกเขาบงการ แต่ตั้งแต่ต้นจนจบผมเป็นศิลปิน พวกคุณใช้วิธีของพวกเธอดันผมจนดังแล้วดังเลยเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว แต่คุณไม่เหมือนกัน ก็แค่ผู้บริหารกระจอกที่ไหนก็มีทางนั้น หาคนมาแทนที่คุณมันง่ายจะตาย ผมก็เลยอยากจะเตือนคุณ เวลาพูดกับผมช่วยมีมารยาทหน่อย เชิญนั่ง คุณอุตส่าห์นัดฉันออกมา จะถามเรื่องประมูลใช่ไหมคะ รู้ไหมผมชอบคุยกับคนฉลาด เพราะผมพูดแค่ครึ่งเดียว หรือแค่ส่งสายตา เขารู้เลยว่าผมจะพูดอะไร แต่ฉันชอบพูดคุยกับ คนที่ซื่อๆใสๆมันสบายใจดี เหมือนกับพูดคุยกับเด็กๆ ไม่ต้องระมัดระวัง บางครั้งทำให้เรามีความสุขได้ด้วย จิตใจของผู้ใหญ่บางคนคล้ายๆกับเด็ก แต่ยังไงเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว คุณจะคุยเรื่องของน้องชายคุณเหรอ น้องชายผมเป็นคนที่ซื่อๆง่ายๆคำว่าแฟนคนแรกสำคัญต่อเขามากเลย และเขาก็แคร์คุณมากด้วย แต่คุณต้องรู้นะ เขาเป็นสามีของคนอื่น ถ้าคุณแคร์เขามากและเป็นห่วงเขาจริงๆ ก็ไปจากเขาซะ ฉันกับน้องชายคุณ ไม่ได้เป็นแค่แฟนคนแรกเท่านั้นหรอกนะ ตลอดเวลา เราห่วงใยกันและกัน มีแต่เราเท่านั้นที่รู้ ว่าแฟนต้องการอะไร คุณไม่ต้องพูดแล้วค่ะ บางครั้งเล่นกับเด็กบนถนนเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากเลย ผู้ปกครองบางคนเข้มงวด ไม่ชอบให้คนแปลกหน้า มาเล่นกับลูกของเขาเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม ขอบคุณที่เตือนฉันนะคะ แต่เรื่องส่วนตัวของฉันจัดการเองได้ ขอโทษค่ะ ฉันติดธุระ กลับก่อนนะ ว้าว ทำอะไรคะ มีโจรเหรอ กำลังหาของสำคัญอยู่ พี่หาเช็คใบนั้นอยู่เหรอ เธอเอาเช็คไปเหรอ บนเช็คเขียนชื่อของฉันไว้ ฉันได้เงินแล้ว แต่ว่าเธอรับเช็คไม่ได้นะ ก็โจอีฝันเอาเงินค่าปิดปากมาช่วยน้องชายเขานี่ คืนนั้นฉันได้ยินหมดแล้ว ที่จริงเพื่อนพี่พูดถูก เรื่องไปถึงชั้นศาลไม่เป็นผลดีต่อฉันเลย คืนนั้นฉันไม่ได้ตรวจร่างกาย ไม่มีหลักฐานอะไรเลย เธอรับเช็คใบนั้นไม่ได้จริงๆ ถ้าเธอรับไว้ก็เท่ากับ ขัดขวางกระบวนการยุติธรรม ถ้าเธอร้อนเงินฉันให้เธอก็ได้ พี่คิดว่าฟ้องเขาได้เหรอ เราอะไรไปสู้กับคนรวย ถ้าพวกเขาพูดในศาลว่าฉันยินยอมเอง ฉันจะยิ่งขายหน้า ถ้าต้องเป็นแบบนั้น รับเงินไว้ซะดีกว่า
แล้วไปเริ่มต้นใหม่ที่เกาหลี พี่คงไม่แจ้งจับฉันใช่ไหม ถ้าฉันไปเร็วกว่านั้น เหตุการณ์ก็คงไม่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นไปแล้ว ถ้าพ่อไม่ได้วานให้พี่ดูแลฉัน ก็คงมีชีวิตอีกแบบหนึ่ง ฉันอาจจะคบกับจิกโกจิกกีฉันอาจจะติดยามั่วเซ็ก วันๆไม่มีอะไรทำ พูดบ้าอะไรของเธอ ก็ใช่ไง โลกนี้ไม่มีคำว่าท่าหรอก พี่ไม่ต้องตำหนิตัวเองเพราะเรื่องนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นครั้งนี้ หรือเรื่องในอดีตจัวอีฝันไม่โทษพี่ ฉันก็เหมือนกัน อาเซีย ฉันขอโทษ นี่ อย่าพูดคำนี้อีกนะคะ ฉันตั้งใจจะเอาเงินไปเรียนแต่งหน้าที่เกาหลีเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ เรียนแต่งหน้าแล้วมีความสุขเหรอ ๆ ถ้าพี่อยากเห็นฉันมีความสุขพรุ่งนี้ไปเที่ยวกับฉันนะ เที่ยวที่ไหน ยังไม่รู้ แต่พี่ห้ามปฏิเสธ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว แต่บอกว่าไปบนเขาไง เราขึ้นลิฟต์ไปบนเขาเนี่ย จะถึงแล้ว มาที่นี่ทำไม มาเที่ยวไง มาเที่ยวที่นี่เหรอ ใช่พี่มาเร็ว มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เรามาลองชุดแต่งงานค่ะ เราเหรอ ใช่ อยากได้ชุดราตรีแบบไหนคะ ฉันอยากได้แบบดูดีเป็นผู้ใหญ่ เขาน่ะลดอายุสัก10 ปี ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ว้าวคุณค่าสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว พี่หล่อจังเลยค่ะ เราสองคนเหมาะสมกันมากเลยใช่ไหมคะ ช่วยถ่ายรูปคู่ให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ นี่ ว้าว ที่นี่สวยจังเลย เพิ่งเคยมาเที่ยวครั้งแรก สวยมากเลย ตอนเด็กๆเธอไม่อยากมา นี่ ฉันไม่ได้อยากจะพูดด้วยนะ อะไรคะ จะไปเกาหลีไม่ใช่เหรอ ฉันคิดดูแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะลาออก แล้วไปกับเธอ ฮะ ไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้ไปคุมเธอ ถ้าอยู่เกาหลีคนเดียวนี่นะ ฉันไปกับเธอ จะได้ดูแลเธอไง ฉันไม่ต้องให้พี่ดูแล เธออย่าดื้อได้ไหมตกลงตามนี่แหละ เป็นอะไร อ๋อ ฉันอยากกินชานมไข่มุก พี่ไปซื้อให้หน่อยได้ อยา ไหม กกินชาไข่มุกตอนกลางคืน รอตรงนี้นะ หวยจี้หมิง พี่ไม่ต้องรอฉันแล้วนะ พี่ไม่ต้องหาฉันด้วย ฉันคืนห้องเช่าไปแล้วนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันโตแล้วจริงๆ พี่ไม่ต้องดูแลฉันแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ฉันตั้งใจไปเรียนจริงๆ พี่ไม่ต้องตามหาฉัน พ
วันนี้ ฉันสนุกมากเลยพี่ โดยเฉพาะได้ถ่ายพรีเวดดิ้งกับพี่ ถือซะว่าฝันแรกในชีวิตเป็นจริงแล้ว พี่รู้หรือเปล่า ตั้งแต่ฉัน10 ขวบ ฉันก็ชอบพี่แล้ว จากนั้นพอฉันค่อยๆโต เร็วเข้ามากิน ฉัน ข้าว ถึง เร็ว รู้ว่าฉันชอบพี่จากใจจริง นี่ ชอบพี่มาก ยังร้อนๆอยู่เลย ๆ เพราะฉะนั้น ฉันอยากจะโตเร็วๆ สูงเร็วๆ จะได้เป็นแฟนของพี่ไงเอาคู่นี้แหละ เป็นของขวัญวันเกิด ใส่ส้นสูงเร็วไปไหมเธอยังเด็กอยู่เลยนะ ใครว่าฉันเด็กแล้ว ฉัน18 แล้วนะพี่ ได้บัตรประชาชนแล้วด้วย เวลาเราเดินควงกัน มีแต่คนคิดว่าเราเป็นแฟนกั จะบ้าเหรอจะเป็นพ่อเธอได้เลยนะ ไม่ยอม ฉันจะเอาคู่นี้ แต่ว่าน่าเสียดาย ต่อให้ฉันโตแล้ว พี่ก็ยังเห็นฉันเป็นเด็กอยู่ดี ฉันก็เลยตัดสินใจทิ้งพี่ ฉันออกไปโลกกว้าง อยากคบหาผู้ชาย ต้องโทษที่ฉันโง่เอง ไปเจอคนชั่วเข้า แล้วก็โดนหลอก ฉันกลัวว่าพี่เห็นฉันแล้วไม่อยากให้ฉันไป พี่ไปที่จุดขายตั๋วสิ ดูสิฉันฝากอะไรไว้ให้ ขอทางหน่อย มอบให้เหวยจี้หมิง คนอื่นอย่าเอาไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เหวยจี้หมิง ฉันขอหย่ากับคุณนะ โลกนี้กว้างใหญ่ ฉันต้องไปเปิดหูเปิดตา ฉันจะลืมเรื่องที่ไม่มีความสุขซะ พี่ก็เหมือนกัน มองไปข้างหน้านะ再會面舊朋友，就算生永你遙遠，但這刻渴望見，即使重聚再短，時光。